อ๋อหน้านั้นแบบน่าเกลียดมากไม่หรอกบอกไม่ชอบบ้างคนพอเริ่มปุ๊บชี้หน้าหน้าต่อยไงกินมวยใช่แต่ก่อนไม่ได้กินไม่อย่าพูดถึงซีนมวยนะทำไมอ่ะวันที่เข้ากองวันแรกเรารู้สึกยังไงใครหลอดครับ ใครหลอดใช่ ใครก่อนครับใครก่อน ใครอยากพูดก่อนมันรู้สึกต้องพูดก่อนนะผมเลยแล้วอ่ะผมเลยแล้วอ่ะขอไหมอ่ะก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกตื่นเต้นวันที่เปิดกองวันแรกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลยเพราะว่ามันดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยสมัยไม่ดีเลยไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะไม่วันแรกเชื่อวันแรกบอกวันแรกทำตัวไม่ถูกเพราะอะไรมาสายไม่รู้จะทำยังไงดีมาสายเขาเบรกเที่ยงกันแล้วมาสายเขาเบรกเขาเที่ยงแล้วเพิ่งมาตอนแรกมาเพราะว่าเพิ่งกินข้าวกันเปล่าโพซิชั่นนี่คือเหมือนโดนลุมเลยนั่งตรงกลางพร้อมเลยโดนแก้แล้วแหละตอนนี้มึงอ่ะต่อก็จริงๆถือว่าสนุกเปิดกองวันแรกเพราะเวิร์กช็อปกันมาพักนึงแหละแล้วพอมาเปิดกองจริงมันได้มาเจอการได้มาเจอทีมงานแล้วมันก็มีช่วงเวิร์กช็อปก็ไม่มีใครว่างไงทุกคนเวิร์กช็อปกันเลยแต่พอทำงานแล้วก็มีบางซีนที่บางคนว่างมันก็ได้เล่นกันแล้วมีบางคนนอนนะใครอะไอ้ปออย่าใช้บางคนส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เฮ้ยผมไม่นอนนะครับอยู่ในกองมึงเล่นในเกมไงก็ดีใจครับผมที่ซีรีส์เราได้กลับมาถ่ายใหม่นะครับก็ถ่ายจนจบด้วยครับผมรู้สึกเพิ่มดีเนาะที่แบบเนี่ยใครพูดต่ออินนะคุณหมอบอกว่ารู้สึกแบบปลื้มปิ่มเนาะที่แบบได้แบบเราแบบบางคนก็รอกันมานานมากนะแล้วแบบตอนนี้ได้แบบมาลงแล้วก็แบบได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมีความสุขอะใช้คำว่ามีความสุขแล้วกันนะน้ำตาจะไหลเดี๋ยวแบบว่ารู้สึกว่าเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับรู้สึกเหมือนกันว่าแบบพอมันได้เริ่มถ่ายเนาะก็มันเป็นรูปเป็นร่างใช่แล้วก็รอวันที่มันจะออกนะซึ่งก็ทำได้ดีมากครับใช่ไหมครับใช่ครับคือไม่ได้คิดว่ามันจะกลับมาถ่ายจริงๆแต่พอเราเปิดกล้องวันแรกคือรู้สึกแบบจะร้องไห้เลยไม่ร้องร้องได้ EP 11 EP ครับนี่สปอยกี่แล้วได้ข่าวว่าของเก่งอ๋อหน้านั้นแบบน่าเกลียดมากไม่เป็นธรรมชาติไงเป็นธรรมชาติใช่น่าเกลียดแบบธรรมชาตินะครับครับส่วนผมก็ยังไงครับก็คือเมื่อกี้ที่เซอร์ก็คือเกือบจะแย่งกันแล้วหมายถึงว่าอย่าให้เราพูดใช่เชฟคือมันแปลกวันนี้คุณดูเบอร์นะเชฟเบอร์อะไรแบบนี้พอได้จบตอนนอนเราคุณเฝ้ารอเลยนะเขาเฝ้ารอคุณนะใหม่คาดหวัง10 วิอันนี้คาดหวังบอกคือผมตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้เจอเพื่อนๆแล้วจริงก็คือแบบพี่นิสัยดีมากครับความจริงผมแบบไม่น่ารับถืออ่ะเฮ้ยจะว่าทีมงานแบบนั้นไม่ได้นะคุณว่าปอยเหรอไม่อะไรกันชี้เลยอ่ะตัวเลยใครมั้งมึงคนแรกเลยนะคิดว่าคนไหนแบบที่เก๊กสุดขี้เก๊กสุดเขาหมายถึง1 2 3แล้วชี้พร้อมกันนะขี้เก๊กสุดไม่ชอบว่านี่โอ้ยไม่ชอบลองใจนะบอกเริ่มกูติดนี่เลยไม่ชอบว่าคนหัวเลยอ่ะนี่เพิ่นบอกไม่ชอบว่าคนเราอย่าชี้ก่อนแล้วก็ชี้ตามใช่เขาเรียกว่าซ้ำไม่หรอกบอกไม่ชอบว่าคนพอเริ่มกูชี้หน้าหน้าพร้อมยัง1 2 3พี่เพิ่นตามตาม2 นิ้วอีกมากนี่มี3ก็อธิบายแบบว่าเวลามีอะไรเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็นนี้อันนี้ใช้อารมณ์ในการเลือกเหลืออย่างเดียวอันนี้คือโน้มน้าวนี่ช่วงโน้มน้าวเนี่ยอันนี้ขี้เกียจให้ผลหรือว่าไงขอให้เหตุผลไงครับผมว่าผมอยู่กับไอ้บอลมาก็นานใช่ไหมผมรู้ว่าเวลาไอ้บอลมันเก๊กอ่ะมันจะทำตัวเวลาก็คือมันเอ็กซ์ใช่เหรอแต่จริงที่จริงของมันใช่ไหมเนี่ยไม่อันนี้ก็คือ1 เรื่องที่จริงคือเขาจะพยายามเก๊กในแบบไม่เขาพยายามอย่างเท่อยากหล่อเนี่ยพวกคุณเปลี่ยนนิ้วชี้ที่มันได้เลยผลสรุปคือใส่ผมก็กินเข้ากับตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยวเสียทรงถามพี่เพิร์ดดีกว่าพี่เพิร์ดอยากมีอะไรอยากถามไปโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมโรงเรียนเดียวกันครับก็คือแบบตอนนั้นรู้จักปอยไหมรู้จักกันแล้วตั้งนานแล้วไม่แบบอยากจะถามว่าแบบตอนมัธยมปอยเป็นยังไงบ้างโอ้ปอยต้องย้อนกลับไปเมื่อไม่
ยังย้อนไปยาวมากเลย เราเคยรู้จักกันมาเรียน ไม่ทำงานแต่ไม่ได้ตอนนั้นปอยยังดูแบบว่าชับบี้อยู่เลย ไม่ใช่เราเคยเจอพี่เอ็มดีนะ ไม่ตอน เคยเจอพี่เอ็มดี ตอนที่ปอยเข้าโรงเรียนอ่ะพี่เอ็มดีจบพอดี จริงเหรอ ห่างกัน12 ปี เจออยู่เลย 12 ปี เวอร์พี่เอ็มดีเจอบ่อยแต่พี่เรย์ไม่เคยเจอเลยเพราะว่าพี่เรย์สมัยก่อนเนี่ยทำท่านี้อยู่เลยทุกคน ใส่แว่นแล้ว ใส่แว่นแล้วก็ คอเรียนนะนี่คอไล่ ผมมีรูปคู่คุณด้วยนะ แล้วทำไมปอยถึงชี้พี่เลย ก็เอาส่วนตัวหมั่นไส้ด้วยครับ นี่ส่วนตัวเลยเลย อะไรพี่เขาชอบเสยผมก็เสยผมมันดูเท่จริง แต่ก็ ไม่เลยอย่างเงี้ย ตอนไหนอ่ะ ไม่ใช่ข่าวก็รู้ ไม่รู้ไม่รู้เฉย ใช่ครับก็ว่ามันคืออะไร แล้ว ข้าม อ้าวแล้วใครที่ชี้คูเปอร์ มีเหรอมีเหรอ พี่คนแรกเลยเมื่อกี้ไม่คนอื่นเขาชี้กับมือเดียวรถเรื่องนี้เลย คุณชี้ไปไหนอ่ะคุณชี้ไปไหนอ่ะ มือข้างนอก ชี้ไปปั๊มอ่ะ ทำไมขอเหตุผล ไม่คือมันคือเรียกคนว่าขี้เก๊กมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบสิ่งไม่ดี มันไม่ดี ไม่แค่ถ้าสมมติว่าเราไปดูตามอินสตาแกรมอะไรเงี้ยคุณก็เป็นคนที่แบบโพสเก่ง เขาดูมีสาระที่สุดในบรรดาพวกเรา ตอบจริงดูเลวไปเลยตอนนี้เลวเลย แค่นั้นคือแบบมีแบบทักษะในการโพสนะครับ ทักษะแล้วเขาเปลี่ยนจากเรื่องที่มันดูแล้วแบบรุ่มๆดอนๆให้เป็นเรื่องดีนะ ก็ดีนะ ดี ได้เป็นดีนะ เฮ้ยเห็นถึงทักษะอะไร อ๋อ ใช่ครับ สักษะ ทักษะด้วยทักษะด้วย คนไหนที่บุคลิกต่างจากที่เราคิดมากที่สุดตอนที่เราเจอเขา คนไหนเกินคาดอันเนี้ยไม่ต้องคิดเลยหลับตา1 2 3ชี้ โอเคยัง มาเลย หนึ่งสอ หลั ง บตาด้วย สามอ่ะให้เหตุผล ชี้ตัวเองอ่ะ ชี้ฉันใช่ไหม ชี้ เฮ้ย ไม่ใช่เรา ฉันชี้เธอ ผมเจอพี่เขาวันแรกคือแบบมาถึงนั่งเงียบกันเป็น10 นาทีนะคือเราจะเป็น2 คนที่ไปเร็วเสมอเวลามีงานใช่ไหมฮะไม่ใช่บอยที่ไปสายเสมอ โอ้ แล้วก็เวิร์กช็อปวันแรกเนี่ยนั่งอยู่กัน2 คน เลยแหละ ไม่คุยกันมา10 นาทีนั่งเงียบๆกัน2 คน สองบท เพื่อจัดการตอนแรกดูว่าเขาเป็นคนเงียบๆไปเลยจริงๆเขาเป็นคนหลุดขำง่ายมาก ไม่ คื คือ อ สั สั ก ก พั พั ก ก เขาจะขับออกมาอีกแล้วเนี่ย ใช่ก็คือเวลาแบบไม่รู้จักคนก็จะเงียบๆไม่พูด แต่พอรู้จักกันก็เป็นคนเฮฮาสนุกสนานเลย เป็นคนท้าผมชอบคุย คืออย่างเพิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนตลกมากเลยนะเป็นคนตลกที่แบบธรรม มันก็ ชาติ มี แบ ค บ วามแบ๊วในตัวนะ แต่คือ เนี่ยคือเขามีความแบ๊วมีความแบ๊วในตัว ผมรู้สึกพี่เป็นคนละ พี่อย่าไปยุ่งกับพวกมันนะ คนไหนที่คิดว่าตั้งใจทำงานและทำบทมากที่สุด ไม่ต้องคิดเลยครับ ทำไมครับ มันเฉิดฉายแล้ว หนึ่งสอง ก็รับตาม เดี๋ยว ขอคิดก่อน ขอคิดหน่อยขอคิดหน่อย ไม่หลับโอเค ไอ้ปอดูแล้ว คิดว่าเรื่อง ตั้งใจ เนี้ย ทำกันบ้าน ตั้งใจทำกันบ้านที่สุดคนไหนที่รู้สึ ตั้ ก งใจ ว่า ทำงาน มีการคนเนี้ยตั้งใจทำงานที่สุดใน โอเค กอง พร้อม โอเคนะ เดี๋ยวดิ ขอหน่อยก่อนใครก็เลือกใครก็เลือก มึงไม่ตัดฉากไปคือพุ่งนอนไง ทำแล้ววะ มึงอย่าไปหลับตอนนอนเนี่ย เวลาพักเรามีใครแบบเดินซ้อมบทอย่างเดียวไม่ ก็ปล่อยไง พี่ไม่เห็นหรอ คำถามเดิ มึง ม เดินหาของกินมึงเดินหาของกิน ไม่ เป ต้อ ล่าง ชี้มันเป็นเกิดไข่ ไอ้มาเอ้ยได้มาเขาแม่ นับไหมพร้อม สองสาม เอ้ยไม่เอามัน อ่ะอินทัศอินทัศ ใช่อีกทักก็ได้ อ่ะทำไมเลือกมาคนเดียว สำหรับปอยคิดว่าเก่งมากนะที่สามารถแบบคุยกันคนละภาษาและเข้าใจได้อะคือไม่เคยเจออะปอยไม่เคยเจอคนที่แบบว่า ความพยายาม ใช่เป็นภาษาที่แบบไม่มีใครเข้าใจนะเขาเข้าใจกันแค่2 คน เอาคุณไม่ สาม เรียน มือสามมือ นะ คุณไม่ได้เรียน ไม่เขาใช้ภาษามือ ผมมาเรียนมา ใช้ภาษามือกันอ่ะ เราเห็นเราเห็นอยู่ว่าตอนที่แบบอยากเราพยายามซ้อมบทหรือว่าเตรียมบทอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ คิดว่ามันก็มีความกดดันในส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็สามารถทำให้ตัวชายกับบทมันผ่านไปได้ จะลองให้ เราให้ ดีใจมากนะดีมากเลย ขอพูดหน่อยคือผมเข้าสิเนี่ยไอ้คนจะหัวเราะอะไรที่แบบอะไรแบบเนี้ย คือผมเข้าซีนกับอินทัศเยอะไม่ว่าเป็นแก๊งหรือว่าเป็นคู่ก็มี คิดว่ามันเป็นคนที่แบบเวลาเราเตรียมพร้อมมาแล้วเนี้ยเราก็เตรียมของเรามา แต่มัน
คือจะเป็นคนที่ดูว่าคนอื่นเตรียมมาด้วยไหมอ่ะมันพยายามเป็นห่วงคนอื่นในที่เล่นด้วยกัน ก็คือจะช่วยเขาเตรียมถูกป่ะ อ่ะมงลงค่ะมงลงสวยอ่ะ มีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับ ครับ แล้วก็อินทัชเขาเก่งเรื่องอินโฟไวนะครับเห็นเขาแบบเล่นอะไรนะบุ๊กเซียใช่ไหมวันนี้เป็นของเขาเอง ที่ชม มันไม่ได้อยู่ในบทเขาเล่นเอง อ๋อใช่ใช่จริงบุ๊กพี่คิดเอง ใช่เหรอ จริงจริง ใช่เพราะว่าถ้าทีมงานคิดมันจะตลกอ่ะ อันนี้ถึงแม่น เปล่ากูมาจาก Google กูที่คิดเอง พูดลำใหญ่ คนไหนที่แบบว่าถ้ามีคนนี้เข้าซีนทีไรที่พังทุกรอบเลยแบบ กูจะมาย้ำไม่ชี้ตัวเองมึงวนไปเลยแล้ว หรือว่าเราคิดเองดีวะ ฉันบอกลอง ไม่เคย อ่ะ พลาดกับเชน ไหนๆก็ขอเลือกก่อนเลยแล้วกัน หนึ่ง ก่อนยังไงทีมมวย ใช่แต่เขาไม่ได้มีบท ไม่อย่าพูดถึงซีนมวยนะทำไมอ่ะ ชี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพูด1 2 3 คิดเองก็ได้ เฮ้ยไม่อยากชี้ใครแต่มันไม่ดี ไม่ดีอย่าพูดนะพี่บอยเดียวเลยอ่ะเอาจริงๆแล้วปอยพูดปอยไม่หลงตัวเองนะพี่แต่ปอยรู้สึกว่าปอยก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเป็นแบบหวังหรือเดือดร้อนเพราะทุกคนบอกว่า เดี๋ยวให้คนอื่นพูดก่อน ให้คนอื่น ใช่ใช่คนในกองอ่ะคือเก่งทุกคนอยู่แล้วอ่ะ ก็เขาถึงบอกว่าอะไรก็ถูกเลย ดีแล้ว คนละเราดี ทุกคนรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ไม่อยากป้องกันแบบใช่ ไม่เกี่ยว ต้องป้องกันก่อน คือจริงๆอ่ะคำว่าทวงคือเขาไม่ได้หมายถึงว่าแย่ที่สุดแต่หมายถึงว่ามันอยู่ในจุดที่เขาหนัก กูจะไม่พูดแล้วเรื่องนี้ ไม่ไหวแล้วนะเปลี่ยนไม่ได้ถ่วงนะถือว่าแบบช้า เพราะว่าแรมน้องต่ำเลยทำให้การรับรู้น้องช้า อันนี้ยังไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจว่าแค่สะกดไม่เป็น ก็ชี้ไปยังต้องไปยันชนะอยู่เลยเมื่อกี้ พี่ชี้ม่วน ไม่ไปอย่างนี้อ่ะเพราะว่าเวลาเราเข้าฉาก2 คนเราจะทำให้แบบเราทำไม่ได้ อ๋อใช่จะได้เลย เล่าสิ คือแบบ เล่าเลย ก็ก่อนเขาฉากไปเพลินแล้ว ซีนนั้นเหรอ มันเป็นซีนรวมใช่ไหม ใช่ที่มันบอกว่าแม่งเกินไป ว่าแม่งเกินไปคือแล้วคือหน้าพี่เฟิร์นเวลาโมโหคือจะสั่นทางหน้าสั่นแบบ แล้วก็ ไม่รู้เลย ไม่คือไม่ต้องทำอะไรหน้ามันสั่นอยู่ มันคือโกรธในอินเนอร์ใช่ไหมพี่ต้องไหนใช่ไหม แล้วเรากด ลองดูอันนี้จะกระตุก ที่ชี้ใครเอา ใช่ ดี ชี้เชน ชี้เชียร์ชี้ตัวเองด้วย ทำไมถึงเชน ๆทำไม เขาไม่รู้จะลงที่ใครลงเชียร์แล้วกัน ลงมันลอง มึงมอง ไอ้จริงผมดูเลยคือไล่เก็บมือไงแบบเล่นด้วยกันก็ดีด้วยผมไม่รู้จะชี้ใคร แต่ฉากมวย ฉากมวยเนี่ย ยู ฉากมวยไม่รู้อ่ะมันทุกคนเลยอ่ะคือถ้าตอนแรกเนี่ยมันตายหมดเลยทั้งฉากเลย พี่ฉากมันมีคำพูดหนึ่งของพี่ที่ผม อ๋อ ผมขำทุกครั้งผมต้องแบบเก่งมาก มี2 ประโยค ว่า เด็ดมาก เด่นมากเล่ามา อะไรนะถ้าอยากคบกับเดือนต้องผมให้ได้ อีกอันหนึ่ง เราก็ถ้าทำเพื่อนผมเสียใจผมมาที่ตาย ผมว่าพี่ตายแน่ อันเนี้ยผมรับประกันเลย ถ้ากลับไปดูเทปที่อ่านมาทั้งหมด ผมจะก้มหน้าแล้วผมก็จะ ตั้งแต่ พูดไม่ออก ตั้งแต่ไพลอตนะ ไม่ตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ ดีนะตอนคนรับหน้าเราอ่ะ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วด้วย หวังว่าพี่ลิงจะไม่ตะโกนว่าเฮ้ยบอกว่าทำไมอ่ะ ก็มาทำไม ไม่เห็นกู ไม่แต่ทุกคนไม่รู้สึกหรอกว่าตอนที่ถ่ายอะซีนมวย ผมรู้ มันมีคนหนึ่งจริงใครไป ใช่ ใครวะจะอยู่ก็ยืนทำไหนยืนนั่งยืน ออกมาอีกทีนึงคือแบบไม่มีแล้ว เขาแข่งสตาร์ อ๋อฮะ ใครให้เดา ดูไหม ใช่ปล่อยไม่ใช่ปล่อย ปอยได้ไงเดือนโดนผูกอยู่ โอ้โห ไง ก็เลยไม่อยู่ไง ไม่นับปอยไม่นับป ไม่ อย นับปอย ปอยไม่ได้อยู่ในซีน ใช่แน่แต่ว่าครบเหรอพี่ สารภาพ อ้าวทำไมอ่ะ เป็นเชนก็ ก็แวะมาไม่เหรอ ใช่ พี่มันมีพลาดหลอกลวงไม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะทุกคนหรือทุกคนอยากจะรู้เรื่องนี้ อ่ะ ก็คือว่า ว่า วันนั้น ครับ ไม่เอานั่งปวดดีกว่า ก็คือว่าวันนั้นแต่งรูปอยู่กับพี่ทันแล้วก็ปอย ครับเพื่อนผิด แล้วเนี่ยดูในเบรกดาวน์อ่ะนั่นน่ะคือซีนสุดท้ายของผมใช่ไหมก็แบบว่ารอไอซีนเนี้ยจะได้กลับบ้านทันทีใช่ไหมปึ๊บรอไปแล้วมันมีพี่
อินถ่ายเข้าปะ ไม่ได้เข้า แต่ปอย ปอยต้องเข้า ปอยต้องเข้านี่ก็แบบปอยซีนหน้าก็ซีนมึงแล้วนี่ เออ แต่จริงๆอ่ะคือผมมันต้องเข้าไปด้วยคนที่ไม่พอเขาคัดแบบถ่ายโค้ดอะไรเนี่ยเรียบร้อยเสร็จใช่ก็คือต่อไปเขาเรียกซีนนั้นแหละ ใช่ ผมว่าปอยซีนมึงอ่ะไม่ดีแต่ผมก็นั่งคุยกันทีมงาน ก็มีงานก็ไม่บอกเลยไม่ไปเลย นั่งคุยเรียกแบบสักพักหนึ่งเพราะว่าพี่ละไอ้เนี่ยไอ้ซีนสุดท้ายผมเมื่อไหร่ได้ถ่ายตอนไหนเนี่ยก็คือซีนนี้ไงแล้วผมมาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะเข้าใจทุกคนบอกว่ากำลังถ่ายอยู่ ไม่คือเขาต่อยกันมา คือตอน ก็คือที่มัน ไม่สนใจเลย มันเหมือนมาลงเงินพนันแล้วมันก็หายไปเลย ใช่ นั่นแหละ แล้วไม่กินไปเกิด อยู่ อันนั้น ตอนนั้นเก็บเพิ่ม ถ่ายคนเดียวแล้วก็มีเอ็กซ์ต้ามาวันสอง 2-3 คน แล้วก็ อยู่คนเดียว มันเป็นแผน ซึ่งวันนั้นน่ะทุกคนในทีมงานลืมเชนหมดเลย ผู้กำกับก็ลืม คอนติเนียก็ลืม โปรดิวเซอร์ก็ลืม ผู้จัดนั่งอยู่ข้างๆยังลืมว่ามันต้องถ่ายเชน เดี๋ยวด้วย เชนผู้น่าสงสาร อยากมีซีน อยากมีซีน คนจะได้บอกว่า ก็ได้เลยคนเดียวจ่ายคนเดียวเลย ใ